สวัสดีครับมาถึง EP ที่100แล้วนะครับผมสำหรับ EP ที่100นี้เรามาสร้างรูปสไตล์นี้กันดีกว่าครับผมวิธีการทำยังไงนั้นเราไปเริ่มกันเลยครับเริ่มแรกนะครับผมเรามาที่เครื่องมือ Star Tool นี้ครับจากนั้นดับเบิลคลิกไปในที่ว่างนะครับเลือก Point ตรงนี้สักประมาณ11นะครับผมหรือถ้าชอบมากกว่าหรือว่าน้อยกว่าก็สามารถเลือกได้เหมือนกันนะครับผมจากนั้นกดปุ่มโอเคครับตอนนี้เราก็จะได้รูปดาวมาแล้วนะครับผมคราวนี้เราก็จะใส่สีให้กับดาวของเรานะครับผมมีสีเกรเดียนที่ได้เตรียมไว้แล้วก็จะใช้เครื่องมือ eyedropper นี้นะครับดูดสีเข้ามานะครับทำการกด alternate ค้างไว้พร้อมกับลากกลุ่มรูปดาวเราไปทางขวามือนะครับผมเพื่อทำการสร้าง copy ภาพเพิ่มมานะครับเลือกทั้งสองนี้แล้วมาที่เมนู Object นี้นะครับเลือก Blend นะครับเลือก Make นะครับเราได้ทำการสร้างBlend รูปดาวของเรามาแล้วนะครับผมจากนั้นเราจะมาทำสิ่งนี้กันครับเราจะให้รูปดาวเนี่ยไล่ไปตามเส้นผ่านของเราผมจะใช้เครื่องมือ Pencil Tool นะครับเขียนเส้นผ่านของเราขึ้นมาจะเอาเขียนแบบไหนก็ได้นะครับแล้วแต่ที่ชอบได้เลยครับผมเลือกรูปดาวพร้อมกับเส้นผ่านพร้อมกันมาที่ Object อีกครั้งหนึ่งเลือกที่ Blend นี้นะครับแล้วเลือกที่ Replace Spline นะครับเพื่อจะให้รูปดาวของเราไล่ไปตามเส้นผ่านที่เราได้สร้างไว้คราวนี้เขายังห่างกันอยู่นะครับเราจะทำให้เขาอยู่ใกล้ๆกันมาที่นี่นะครับ Blend Tool นะครับกดดับเบิลคลิกแล้วเลือกที่ Specify Distance นะครับจะให้ความห่างเขาอยู่ที่ประมาณ4พิกเซลนะครับกดปุ่ม Preview ดูครับก็จะได้รูปแบบนี้ครับกดปุ่มโอเคครับเราก็จะได้รูปดาวของเราที่ไล่เส้นผ่านแล้วทำให้ภาพดูมีมิติมากเลยครับผมจากนั้นก็จะมาที่ Effect นะครับมาที่ Distort and Transform แล้วก็เลือกที่ Punket and Both นี่นะครับปรับไปที่สักประมาณ40หรือ50ก็ได้ครับสักครึ่งเลยก็ได้ครับรีวิวดูครับเท่านี้เราก็จะได้รูปที่เหมือนกับตัวอย่างของเราที่เราได้สร้างไว้นะครับมาที่เครื่องมือ Detect Tool นะครับไม่ใช่ครับเครื่องมือสร้างสี่เหลี่ยมนะครับ Rectangle นะครับ Tool เราสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาเราจะทำเป็นแบ็กกราวด์นะครับผมใช้ eyedropper นี้อีกครั้งหนึ่งเลือก gradient ที่เราได้เตรียมเพื่อไว้เป็นแบ็กกราวด์ไว้แล้วนะครับเลือกรูปของเราขึ้นมานะครับถ้าเกิดเราไม่ชอบรูปแบ็กกราวด์สีนี้อาจจะเปลี่ยนสีอื่นก็ได้นะครับแต่เดี๋ยวผมจะลองทำแบบอื่นดูนะครับใช้เครื่องมือ gradient นี้ไล่เฉดใหม่ดูครับเป็นไงบ้างครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับวิธีการสร้างรูปแบ็กกราวด์สไตล์นี้เราอาจจะเพิ่มความละเอียดของภาพตรงกลางนี้โดยการเพิ่มปริมาณของนี้ไปนะครับให้เขาอยู่ใกล้กันอีกนิดก็ได้ครับผมเป็น3พิกเซลหรือเราจะขยายขนาดของของตรงนี้ของเรานะครับดาวสักด้านหนึ่งไม่ให้เท่ากันอันนี้ก็ใหญ่ขึ้นนะครับมันก็จะทำให้ภาพของเรามีมิติไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมถ้าเป็นไงก็ลองเอาไปทำกันดูได้นะครับเป็นไงบ้างครับสำหรับ EP ที่100นี้
ถ้าเกิดชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับ EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นฝากติดตามด้วยแล้วกันครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ